จะส่งพระไปเรียนต่อได้ต้องแก้ปัญหาใหญ่ว่าใครเป็นบัณฑิตส่วนเรื่องการส่งพระพุทธศาสตร์บัณฑิตที่เป็นครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่มหาจุฬาไปศึกษาต่อในต่างประเทศหลังจากครั้งแรกนั้นก็ได้ดำเนินการวางระบบระเบียบในการคัดเลือกแล้วจัดส่งไปตามกำลังโดยได้พยายามเพิ่มกำลังมาโดยลำดับซึ่งเคยเรียกเป็นโครงการชื่อยืดยาวว่าโครงการส่งพระพุทธศาสตร์บัณฑิตผู้มีคุณสมบัติเหมาะสมไปศึกษาต่อต่างประเทศในขั้นปริญญาโทและขั้นปริญญาเอกการส่งครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่มหาจุฬาไปเรียนต่อเมืองนอกโดยเฉพาะก็ที่อินเดียเป็นส่วนใหญ่หรือแทบทั้งหมดนี้มีเหตุผลสำคัญที่ควรเล่าไว้ยาวสักนิดประการแรกคือสมัยนั้นปริญญาพุทธศาสตร์บัณฑิตจบแล้วนำไปใช้อะไรในเมืองไทยแทบไม่ได้เลยจึงต้องเอาไปเป็นบัตรเอาไปเป็นฐานในการเรียนต่อที่เมืองนอกพอจบแล้วปริญญาที่ได้จากเมืองนอกนั้นก็นำมาใช้ได้เต็มที่ผู้ที่จบพุทธศาสตร์บัณฑิตส่วนมากหรือจำนวนมากจึงขนขวายในการเรียนต่อกันอย่างยิ่งเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้มีความสำคัญคือเพราะเกิดปัญหาขึ้นเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้มีความสำคัญคือเพราะเกิดปัญหาขึ้นจากกฎเก่ากติกาเดิมซึ่งกำหนดว่าผู้ศึกษาจบหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตต้องสอบบาลีได้ปริญญาธรรม 6แล้วจึงจะเป็นพุทธศาสตร์บัณฑิตมิฉะนั้นให้ถือว่าจบเพียงอนุปริญญาเป็นอนุพทบคือแถมว่าจบแล้วต้องปฏิบัติศาสนกิจตามที่มหาวิทยาลัยยอมรับอย่างน้อย1 ปีจึงจะมีสิทธิ์ได้รับปริญญากฎนี้เดิมถือเคร่งครัดเพราะกฎก็คือกฎคู่กับข้อกำหนดที่ว่าผู้จะเข้าเรียนในมหาจุฬาต้องสอบบาลีได้ปริญญาธรรม 4ก่อนแล้วมิฉะนั้นจะไม่รับกฎข้อหลังปฏิบัติตามได้ง่ายกว่าข้อแรกเพราะตามข้อแรกเมื่อยังไม่ได้ปริญญาธรรม 4มหาจุฬาไม่รับก็จบเรื่องไปแต่กฎข้อหลังยากคือเมื่อเข้ามาเรียนเป็นปท4แล้วแต่ต่อจากเข้ามาแล้วสอบบาลีไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเลยจนเรียนจบหรือจนตลอดไปก็อยู่แค่ปท4นั่นเองและในยุคแรกก็ถือเคร่งครัดดังเห็นได้ชัดในเอกสารทางการของมหาจุฬายุคแรกขอยกมาให้ดูซึ่งขอนำแต่ชื่อภาษาอังกฤษมาชื่อภาษาไทยขอให้ไปดูเองจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย British University Bulletin 1 Catalog Issue 2500 ถึง 2501 1957 ถึง 1958 หน้า 56 ถึง 57 ซึ่งเวลานั้นรับปริญญาไปแล้ว2 รุ่นว่าข้อความก็มีว่าปริญญาที่ได้ประสาทไปแล้วพ.ศ. 2497 หรือค.ศ. 1954ปริญญาพุทธศาสตร์บัณฑิตพทบพระมหาจำนงชุตินทโรปริญญาธรรม 9 พมพระมหาแสงธรรมรังสีปริญญาธรรม 7พระมหาสนั่นกมโลปริญญาธรรม 6 พมพระมหาสุวิมลสุมโนปริญญาธรรม 6อนุปริญญาบัตรอนุพทบพระมหาเสรีสุขธรรมโมปริญญาธรรม 5พระมหาบุญมามหาวีโรปริญญาธรรม 4พศ2498หรือคศ1955ปริญญาพุทธศาสตร์บัณฑิตพทบขั้นทดลองภาคปฏิบัติพระมหาสำเริงอานันโทปท8อนุปริญญาบัตรอนุพทบขั้นทดลองปฏิบัติขั้นทดลองภาคปฏิบัติพระมหาอุทัยทินนวโรปท5พระมหาพานุปัทุโมปท5พระมหาวนสิริปัญโยปท4เมื่อถือตามนี้ผู้ที่เรียนจบถ้ายังเป็นปท3หรือปท4หรือปท5ก็ไปเรียนต่อปริญญาโทไม่ได้ต้องเอาอนุปริญญาไปทำปริญญาตรีที่โน่นให้จบก่อนไม่ต้องพูดถึงผู้ไม่เป็นปริญญาทั้งที่ก็เรียนจบหลักสูตรเท่ากับผู้ได้ปริญญาธรรม 6ขึ้นไปแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้จะเอาอย่างไรจะถือตามอย่างเดิมนั้นหรือจะแก้ไขอย่างไร
และถ้าตกลงอย่างไรก็จะมีผลไปในเรื่องอื่นด้วยไม่เฉพาะในการไปศึกษาต่อต่างประเทศเท่านั้นด้วยเหตุนี้ในพ.ศ. 2510 ก็เลยกลายเป็นปีสำคัญที่การยุติปัญหาการไปศึกษาต่อได้เป็นการแก้ปัญหาเรื่องนี้เสร็จไปทีเดียวซึ่งเวลานั้นผู้ไปศึกษาต่อรุ่นแรกก็ทยอยกลับมาแล้วผู้เล่าเขียนลายมือบันทึกเรื่องนี้ไว้ดังนี้วันพุธขึ้น6 ค่ำเดือน 3วันพุธที่15 กุมภาพันธ์ 2510เรื่องผู้ให้โอวาทตามวาระเรื่องสำนักงานเลขาธิการงานตามปกติเรื่องการประชุมใหญ่เจ้าหน้าที่ 18.30 ถึง 24.10 น.มีการประชุมเจ้าหน้าที่ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่หัวหน้าหน่วยงานทั้งหมดมีเรื่องสำคัญคือวงเล็บเลขาธิการเป็นประธาน 1. โครงการอบรมพระภิกษุเพื่อส่งเสริมการพัฒนาท้องถิ่นประเภทขอ 2. การสัมมนานิสิตปฏิบัติศาสนกิจจากต่างจังหวัด 3. เรื่องธรรมจาริก 4. การส่งผู้สำเร็จการศึกษาไปเรียนต่อปริญญาโทณมหาลัยฮินดูพาราณสีอินเดียก็คุณสมบัติได้พิจารณาคำว่าปริญญาตรีและลงความเห็นเลยไปถึงการกำหนดคุณสมบัติสำหรับปริญญาตรีที่ประชุมมีมติตามข้อเสนอของผู้ช่วยเลขาธิการว่าควรถือเกณฑ์เข้มงวดในการรับเข้าเป็นสำคัญแต่ตอนสำเร็จไม่ต้องกำหนดว่าจะเป็นปรริญญาชั้นใดเพียงแต่เขียนไว้ในระเบียบว่าหลักสูตรมหาจุฬาไม่ต่ำกว่าปรริญญาธรรม 6ก็พอเป็นพ่อและมอบให้พระมหาจำลองภูริปัญโยไปร่างผู้สมัครคราวนี้จึงเป็นปรริญญาใดก็ได้และแก้ระเบียบการรับทุนว่าปฏิบัติงานมา1 ปี 6 เดือนถึงวันที่สมัครแล้วก็กำหนดอายุให้ไม่เกิน40คือตอนแรกก็กำหนดไว้35 ปีข้อขอวิชาที่ส่งไปศึกษา 1. สันสกฤต 2. วรรณคดีอังกฤษ 3. สังคมวิทยาข้อขอตั้งกรรมการไปดำเนินการมีผู้ช่วยเลขาธิการเป็นประธานกรรมการก็มีรวม5 รูปงอปัญหาเฉพาะเช่นรูปนั้นรูปนี้สมัครได้หรือไม่แล้วก็ข้อ5เรื่องสาขาโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ที่ปราจีนบุรีข้อ6กำหนดวันสอบของแผนกต่างๆข้อ7การจัดงานของแผนกโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์8เรื่องบาลีสาธิตศึกษา9เรื่องที่ยกค้างไว้เมื่อได้มติดังนี้แล้วนะวันที่1 มีนาคมก็เริ่มเปิดรับสมัครชิงทุนไปศึกษาต่อปริญญาโทสมัครที่ในทะเบียนแล้วก็สอบคัดเลือกในวันที่15-16 เดือนนั้นขอคัดความที่เขียนลายมือไว้มาให้ดูเป็นส่วนหนึ่งแห่งบรรยากาศของมหาจุฬาในอดีตดังนี้วันพุธแรม5 ค่ำเดือน 4วันพุธที่15 มีนาคม 2510เรื่องการคัดเลือกผู้รับทุนเริ่มสอบคัดเลือกรับทุนไปศึกษาต่อชั้นปริญญาโทณต่างประเทศซึ่งมีผู้สมัคร24 รูปขาดสอบ2 รูปคงสอบ22 รูป 1 วิชาภาษาสันสกฤต3 รูป 2 วิชาวรรณคดีอังกฤษ3 รูป 3 วิชาสังคมวิทยา18 รูปในวันนี้เริ่มสอบ 1. วิชาภาษาอังกฤษทั่วไปอาจารย์จำเนียนศรีกระจ่าง 13-15 น. 2. วิชาธรรมอาจารย์จำนงทองประเสริฐ 15.15 ถึง 17.15 น. วันพฤหัสแรม6 ค่ำเดือน 4วันพฤหัสที่16 มีนาคม 2510การสอบแผนกบาลีเตรียมอบรมเท่ากับปกติการสอบรับทุนวันนี้ 3. วิชาศาสนาอาจารย์เสถียรพันธรังสี 13-15 น. 4. วิชาภาษาสันสกฤตอาจารย์แสงมนวิทูล 15.15 ถึง 17.15 น. 5. วิชาวรรณคดีอังกฤษอาจารย์วิทยาศรีเครือพันธ์ศรีเครือวัน 15.15 ถึง 17.15 น. 6. วิชาสังคมวิทยาอาจารย์ศรีพัฒน์มีนกนิษฐ์
15.15 ถึง 17.15 น.หลังจากนั้นครึ่งเดือนก็ประชุมตัดสินดังนี้วันศุกร์แรม6 ค่ำเดือน 4 วันศุกร์ที่ 31 มีนาคม 2510 เรื่องสำนักงานเลขาธิการประชุมคณะกรรมการดำเนินการสอบคัดเลือกไปศึกษาต่อปริญญาโทณมหาวิทยาลัยพาราณสีตกลงว่าให้พิจารณาให้แก่ผู้เหมาะสมได้มีมติว่าผู้เหมาะสมคือผู้สอบได้คะแนนสูงสุดในกลุ่มวิชานั้นๆจึงได้ทุนแก่ 1. พระมหาจินดาอาจารย์กุศโลสาขาวรรณคดีอังกฤษ 2. พระมหาสมอุชุการโรสาขาสังคมวิทยา 3. พระมหาอนพวชิรยาโนสาขาภาษาสันสกฤตให้ทำประกาศและตระเตรียมการเช่นแจ้งผู้สอบได้ทำหลักฐานวัดผลทำหนังสือติดต่อมหาวิทยาลัยบานารัสฮินดูยูนิเวอร์ซิตี้เป็นต้นเรื่องบาลีพิเศษเตรียมการประกาศผลสอบในวันอาทิตย์ที่ 2 เมษายนนี้การไปส่งเวลานั้นเอาจริงเอาจังกันมากดังที่ผู้เล่าก็ร่วมไปส่งทั้งนั้น11 กรกฎาคมไปส่งพระมหาจินดาพระมหานพและพระมหานพศักดิ์แล้ว14 กรกฎาคมก็ไปอีกเพื่อส่งพระมหาวิจิตรพระมหาสุคตและพระมหาศิรินทร์ในปีถัดมา 2511 ก็จัดสอบชิงทุนไปเรียนปริญญาโทสาขาสังคมวิทยาสอบในวันที่ 1-2 มีนาคม 2511 ผู้สอบได้คือพระมหาบรรจงรัตนวโรเท่าที่ส่งไปนี้รวมแล้วก็ไม่มากเลยแต่เมื่อมหาจุฬาเองไม่มีกำลังก็ต้องอาศัยเจรจาให้ได้ทุนมาอันนอกเหนือจากเงินช่วยเหลือด้านอื่นๆที่ต่างก็จำเป็นและสำคัญทั้งนั้นโดยแหล่งทุนก็คือมูลนิธิอาเซียอย่างเดิมซึ่งต้องตกลงกันเป็นปีๆไปครั้นถึงปี 2513 ก็คิดกันว่ามูลนิธิมหาจุฬาตั้งมาหลายปีแล้วน่าจะพอนำดอกเบี้ยมาใช้เพื่อการนี้ได้จะได้เสริมขึ้นไปในที่สุดก็ตกลงกันดังที่ผู้เล่าบันทึกไว้ว่าวันอังคารขึ้น4 ค่ำเดือน 4วันอังคารที่ 10 มีนาคม 2513 เรื่องการประชุม 18.50 ถึง 24.50 น.มีการประชุมเจ้าหน้าที่บริหารระดับหัวหน้าแผนกและรองผู้อำนวยการขึ้นไปประธานแจ้งให้ทราบที่ประชุมพิจารณาเรื่องพระมหาบุญมามหาวีโรหัวหน้าแผนกจัดหาลาไปศึกษาต่อต่างประเทศพิจารณาการรับนิสิตนักเรียนใหม่การใช้ดอกเบี้ยมูลนิธิให้นิสิตทุกรูปที่สำเร็จด้วยเกียรตินิยมในปีใดก็ตามได้รับทุนศึกษาต่อในปีนั้น1 ทุนวงเล็บในกรณีที่มากกว่า1 รูปเอารูปคะแนนสูงถ้าเท่ากันก็ต้องสอบแข่งขันและให้กลับมาทำงานเพิ่มเกินเวลาที่เรียนอีก1 ปีและให้ทุนปริญญาเอก3 ปีต่อ1 ทุนวงเล็บถ้าได้รับทุนจากภายนอกก็ให้งดทุนมูลนิธิในสืบจากนี้ก็ออกมาเป็นระเบียบการรับทุนไปศึกษาต่อแก้ไขเพิ่มเติมพ.ศ. 2513ซึ่งผู้เล่าได้นำไปถวายองค์สภานายกลงนามประกาศในวันที่ 12 พฤษภาคม 2513 อีกด้านหนึ่งเรื่องก็เดินหน้าไปจนกระทั่งไม่ช้าต่อมาวันพฤหัสบดีแรม 4 ค่ำเดือน 5วันพฤหัสบดีที่ 9 เมษายน 2513 เรื่องสำนักงานเลขาธิการก็ทำหนังสือถึงเจ้าหน้าที่มจร.ณ BHU เรื่องการติดต่อที่เรียนให้แก่เจ้าหน้าที่รุ่นใหม่7 รูปและเรื่องการซื้อหนังสือตำราจากอินเดียเป็นต้นก็คือมีหนังสือถึง BHU รวมถึง Register 3 มหาวิทยาลัยเท่ากับ3 ฉบับจดหมายทางการภาษาไทยมอบภารานี้1 ฉบับจดหมายส่วนตัวชี้แจงเพิ่มเติมถึงพระมหาสังวร1 ฉบับถึงพระมหาบุญลือ1 ฉบับแล้วก็เพิ่มพิเศษถึงพระมหาทรงวิทย์1 ฉบับต่อมา3 พฤษภาคม 2513 ประกาศผลการสอบบาลีอุดมศึกษาปีนี้มีเกียรตินิยมอันดับ2 2 รูป
พระมหาเหรียญกัลยาณเมธีเป็นผู้ได้รับทุนตอนแรกว่าจะไปเรียนที่ BHU ในโอกาสนี้อาจารย์สุชิต อินทนนท์พุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่ 3ซึ่งเป็นอาจารย์ในแผนกบาลีเตรียมอุดมศึกษาจะไปศึกษาต่อที่นั่นโดยทุนส่วนตัวมหาจุฬาก็ตกลงติดต่อให้ด้วยตั้งแต่ต้นมาแล้วเมื่อมีการส่งผู้ได้ทุนไปศึกษาต่อนั้นพระเจ้าหน้าที่ครูอาจารย์ท่านอื่นแม้จะไปด้วยทุนส่วนตัวก็ขอรับการพิจารณาเข้าร่วมคณะที่มหาจุฬาจะติดต่อให้ได้ต่างเพียงว่าคราวนี้ท่านเป็นอาจารย์คฤหัสถ์ส่วนพระมหาเหรียญต่อมาได้รับฟังพระมหาสังวรศีลสังวโรที่จบปริญญาเอกกลับมาจากอินเดียตกลงเปลี่ยนใจไปเรียนวิชา Linguistics ที่ University of Delhi ยุคนั้นพระเรียนต่อในอินเดียเป็นแบบส่วนตัวแท้ๆกันมากแล้วก็มีเรื่องที่ต้องช่วยแก้ปัญหากันเรื่อยเช่นที่เขียนไว้อีกว่า9 กรกฎาคม 2513 เรื่องพระที่จะไปนอกโดยทุนส่วนตัวยังไม่ได้หลักฐานการรับเข้าจากมหาวิทยาลัยที่จะไปมาขอร้องให้ช่วยขออนุญาตสตภ.วงเล็บวันก่อนๆก็มีรายอื่นๆในที่สุดครูอาจารย์เจ้าหน้าที่มจร.รวมทั้งผู้เล่าก็ได้ไปส่งผู้ศึกษาต่อทั้งพระเช่นพระมหาสุรินทร์ ชุตินทโรซึ่งสอบได้ทุนไปต่อวิชาวรรณคดีอังกฤษและพระมหาอัมพร อัมพโรซึ่งสอบได้ทุนไปต่อวิชาบรรณรักษศาสตร์ในวันที่ 6 จนถึงอาจารย์สุชิต อินทนนท์ไปเรียนวิชาบรรณรักษศาสตร์ในวันที่27 สิงหาคม 2513 ลงท้ายคือพระมหาจินดาอาจารกุสโลจบโทกลับมาพร้อมกับพระมหาอนพเมื่อ 21 กรกฎาคม 2512 ซึ่งเดินทางไปต่อปริญญาเอกปรัชญาที่ University of Madras ในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2513 วงเล็บเป็นความพอดีที่แปลกดีคือพระมหาสุรินทร์ ชุตินทโรออกเดินทางไปเรียนต่อ 6 สิงหาคม 2513 จบโทกลับถึงเมืองไทย 5 สิงหาคม 2515 อาจารย์สุชิต อินทนนท์เดินทางไป 27 สิงหาคม 2513 จบจาก BHU กลับมาเมืองไทย 26 สิงหาคม 2515 ครบ 2 ปีเต็มแท้ๆเลยเล่ามามากแล้วพอก่อนแต่ควรเล่าอีกด้านหนึ่งด้วยคือที่ใช้เงินดอกผลมูลนิธิส่งพระไปต่อเมืองนอกนี้ก็ไม่ใช่มองข้ามการส่งเสริมพระที่เรียนอยู่ข้างในดังได้เขียนไว้ว่าวันอังคารแรม 12 ค่ำเดือน 4 วันอังคารที่ 23 มีนาคม 2514 สำนักงานเลขาธิการเวลา 14 นาฬิการองมาต้อนรับดร.ริชาร์ด เอกาดตามนัดเรื่องการประชุม 8.30 ถึงเกือบ 24 น.เลขาธิการเป็นประธานประชุมเจ้าหน้าที่ระดับผู้บริหารมีเรื่องสำคัญคือจ.การรับนิสิตนักศึกษานักเรียนปีการศึกษาใหม่ช.บาลีสาธิตช.วาระการทำงานตามเดิมส.การจ่ายดอกผลมูลนิธิให้ทุนนิสิตนักศึกษานักเรียนบาลีอุดมศึกษา 4 ทุนวสส 2 ทุนเตรียม 2 อส 2 บาลีบัณฑิตบาลีสาธิต 3 ผู้ร่วมออกงานบอกผู้เล่าให้ไปศึกษาต่อเถิดท่านผู้ร่วมงานบอกผู้เล่าให้ไปศึกษาต่อเถิดท่านเจ้าคุณเลขาธิการก็หนุนก็ได้แต่ขอบพระคุณท่านแต่ตนเองเงียบเสียไม่ไปเพราะบอกเหตุผลในใจของตนเองว่าผู้เล่าเข้ามาอยู่ในฐานะที่มีหน้าที่ทำงานเพื่อให้ท่านผู้อื่นที่สมควรได้ไปมิได้มีหน้าที่จัดให้แก่ตนเองธุรการช่วยแก้และกันปัญหารักษาวิชาการที่เป็นแก่นข้างในมีเรื่องพิเศษเกิดขึ้นในวันส่งคณะพระอาจารย์เจ้าหน้าที่มหาจุฬารุ่นแรกไปศึกษาต่อที่ BHU จึงควรเล่าไว้ด้วยคือในวันที่ 27 มิถุนายน 2507 นั้น
ที่ดอนเมืองมีทั้งการส่งท่านที่ไปเดินทางไปและการต้อนรับท่านที่เดินทางกลับมาขอทบทวนว่าหลังจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ถึงอสัญกรรมในวันที่ 8 ธันวาคม 2506 แล้วจอมพลถนอมกิติขจรขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อมาจอมพลป.พิบูลสงครามได้สิ้นชีพที่ชานกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 11 มิถุนายน 2507 และจะมีพิธีต้อนรับอัฐิที่นำกลับคืนสู่ประเทศไทยในวันที่ 27 มิถุนาคม 2507 ก็เลยมาตรงวันเดียวกับการส่งพระอาจารย์มหาจุฬาไปอินเดียเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเพียงเหตุการณ์ที่มาประจวบตรงในวันเดียวกันเท่านั้นแต่มีเรื่องเกิดขึ้นเคียงคู่กับการเตรียมส่งพระบัณฑิตนั้นเป็นเรื่องดีแต่ต้องระวังที่จะแก้และกันปัญหาก่อนถึงวันต้อนรับอัฐิจอมพลป.นั้นมีบุคคลมาขอนิมนต์นิสิตนักเรียน3 คันรถเพื่อไปนำอัฐิที่ดอนเมืองอันนี้ถ้าเป็นกิจส่วนตัวก็ไม่เป็นไรแต่เมื่อจะเป็นการนำสถาบันอันเป็นส่วนรวมเข้าไปเกี่ยวข้องก็ต้องชัดเจนว่าจะไม่เกิดปัญหาเมื่อติดต่อสอบถามเรื่องนี้กับเจ้าภาพก็นึกไม่ออกว่าหมายถึงทางบ้านของท่านจอมพลป.หรือฝ่ายไหนไม่ได้เขียนบันทึกกำกับไว้ก็ว่าไม่ทราบเพราะต่างคนต่างจัดก็คงหมายความว่าในงานนี้เจ้าภาพที่ว่านั้นไม่ใช่เป็นเจ้าของเรื่องไม่มีใครจำกัดผูกขาดการต้อนรับนี้เพราะท่านจอมพลป.เคยเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองมีผู้ที่เคารพรักจำนวนมากก็จัดกันไปตามศรัทธาอะไรทำนองนั้นเรื่องของบ้านเมืองเป็นอย่างที่ว่านี้แต่เป็นธรรมดายามนั้นก็มีกระแสการเมืองซ่านอยู่ผู้เล่าไม่มีประสบการณ์ในเรื่องอย่างนี้เช่นไม่รู้จักว่าใครเป็นใครใครเป็นผู้ใหญ่แค่ไหนในบ้านเมืองใครอยู่สายไหนเมื่อเขาอ้างคนโน้นคนนี้ก็มองเรื่องได้ไม่ชัดจับทิศได้ยากไม่รู้ว่าจะสืบสอบเรื่องทางไหนที่ใดจะติดต่อใครเป็นเรื่องจากข้างนอกอาจยุ่งได้ทางที่ดีก็ยกเรื่องถวายให้ท่านเจ้าคุณเลขาธิการจัดการต่อไปนี่เป็นตัวอย่างของเรื่องข้างนอกที่ต่อมาก็เข้าระบบการแบ่งงานซึ่งได้ยุติไปด้วยดีท่านเจ้าคุณเลขาธิการติดต่อไปที่วัดโพท่านเจ้าคุณรัตนเวทีซึ่งต่อมาคือท่านเจ้าคุณพระธรรมราชานุวัตรซึ่งมีน้ำใจไมตรีกับมหาจุฬาตลอดมาก็จัดพระไปร่วมกันไปแก้ปัญหาไปได้ด้านหนึ่งก็ไม่เสียน้ำใจแก่เขาและไม่กลายเป็นที่รังเกียจท่านผู้จากไปอีกด้านหนึ่งก็ไม่เอาสถาบันส่วนรวมเข้าไปเสี่ยงต่อการถูกเพ่งเล็งอย่างใดอย่างหนึ่งพูดให้ชัดอีกนิดว่าในเรื่องนี้ถ้าเสียงออกมาว่ามหาจุฬาจัดส่งพระไปทำการนี้ก็ทำให้สถาบันเข้าไปเกี่ยวข้องซึ่งมีความหมายไปอีกอย่างแต่ถ้าเป็นข่าวหรือพูดกันว่าพระได้รับนิมนต์จากวัดโน้นบ้างวัดนี้บ้างไปทำพิธีเพื่อนำอัฐินำศพนำอัฐิก็เป็นเรื่องทำบุญทำกุศลไปตามประเพณีก็เป็นอันว่าต้องรักษาสถาบันเป็นส่วนรวมไว้มหาจุฬาไม่ได้เป็นบวกหรือเป็นลบแก่ใครและไม่ใช่เป็นของกลางระหว่างใครด้วยแต่ดำเนินไปในวิถีทางของตนตามหลักตามธรรมร่วมทำบ้านเมืองให้มีบรรยากาศโปร่งโล่งที่จะให้ทุกคนเจริญในกุศลทั่วเสมอกันในสถานการณ์อย่างที่เล่ามานี้ท่านเจ้าคุณเลขาธิการพามหาจุฬาให้เดินหน้าผ่านโล่งไปได้ท่านแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ลุล่วงและทั้งโดยบุคลิกและวิธีปฏิบัติเมื่อมีเรื่องราวข้างนอกและการสัมพันธ์ทางสังคมหรือที่เกี่ยวกับบุคคลท่านถนัดที่จะดำเนินเรื่องให้เลื่อนโล่งไปโดยทางละมุนละม่อมหรืออย่างบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นสำหรับผู้เล่าเรื่องแบบนี้อยู่ข้างจะห่างใจพบในบันทึกเก่าว่าพอมาทำงานในตำแหน่งนี้เพียง10 วันก็เขียนไว้ว่ารู้สึกว่างานธุรการยุ่งมากเช่นมีพระไปอ้อนวอนขอผ่อนผันเข้าคฤศาสน์ถึงวัดแต่ก็เป็นอันยอมรับสภาพตามที่มันเป็นต้องเดินหน้าทำให้ควรจะเป็นกันต่อไปจะเห็นว่าเรื่องพระนำอัฐิท่านจอมพลป.ก็ได้วัดโพช่วยอีกผู้เล่าก็จำได้อยู่ว่าง
งานมหาจุฬาเวลานั้นพึ่งสมเด็จป๋ามากมายแต่ก็จำได้น้อยเกินไปเมื่อเปิดดูบันทึกลายมือในช่วงนี้ก็ได้พบกิจกรรมที่เกี่ยวข้องพึ่งพาใส่ท่านต่อเนื่องไปในงานต่างๆหลายอย่างอีกทั้งนึกไม่ถึงว่าตนได้ไปหาไปกราบท่านในงานของมหาจุฬาบ่อยถึงอย่างนั้นเช่นในระยะใกล้กันนี้4 พค 07 วงเล็บก่อนแต่งตั้งไปขออนุมัติเรื่องซื้อกระดาษพระไตรปิฎกที่สมเด็จ8 พค 07 วงเล็บก่อนแต่งตั้งไปเอาหนังสือขออุปถัมภ์ที่สมเด็จเซ็น21 มิยอ 07 ไปหาสมเด็จพระไตรปิฎกผู้ช่วยเลขาธิการนำหนังสือไปถวายเซ็นและขอนัดประชุมได้30 มิยอ เวลา 12.30 น18 กค 07 วันอนุสรณ์มหาจุฬาสมเด็จพระวรรณรัตน์มาเป็นประธานแทนสร.น่าจะเป็นสังฆราชและนายกรัฐมนตรีมาสมเด็จพระวรรณรัตน์กล่าวน่าสังเกตขอให้คณะรัฐบาลช่วยเอาใจใส่การจัดพิมพ์พระไตรปิฎกมจร. 30 กค. 07 วงเล็บเรื่องสืบเนื่องเลขาธิการและผู้ช่วยไปหาสภานายกนัดเวลาทำวัดและขอวิหารเก็บพระไตรปิฎก1 กย. 07 เลขาธิการนำหนังสือแจ้งวันมจร. ไปยังเจ้าคณะจังหวัดถวายสมเด็จพระวรรณรัตน์เซ็นและขอเรียนปรึกษาเรื่องบาลีมัธยมรวมความก็คือหลังจากองค์ทุติยสภานายกวงเล็บอาสภเถระต้องพ้นจากตำแหน่งไปตามกระแสการเมืองในพ.ศ. 2505 แล้วพอดีว่าถึงปี 2506 สมเด็จพระสังฆราชยาโนทยมหาเถระวัดสะเกษทรงได้รับการสถาปนาเป็นองค์พระประมุขของสังฆมณฑลมหาจุฬาจึงตั้งหลักทรงตัวอยู่ได้อย่างอบอุ่นและต่อจากนี้มหาจุฬาได้อาศัยเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดพระเชตุพนเป็นหลักที่พึ่งพาในการดำเนินกิจการทั้งหลายทั่วๆไปที่เกี่ยวข้องกับวงการภายนอกส่วนงานภายในโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับวัดมหาธาตุก็อาศัยองค์ตัตติยสภานายกซึ่งเป็นอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุสมเด็จพระสังฆราชยาโนทยมหาเถระอยู่ยาโนทโยวัดสะเกษสิ้นพระชนม์ในเดือนพฤษภาคม 2508 สมเด็จพระสังฆราชอุฏฐายีมหาเถระจวนอุฏฐายีวัดมกุฏกษัตริยารามได้รับสถาปนา 26 พฤศจิกายน 2508 สิ้นพระชนม์ 18 ธันวาคม 2514 สมเด็จพระสังฆราชปุณณสิริมหาเถระปุณณสิริวัดพระเชตุพนได้รับสถาปนา 21 กรกฎาคม 2515 สิ้นพระชนม์ 9 ธันวาคม 2516 ทีนี้ที่มหาจุฬานั้นดังได้เล่าแล้วว่าเหมือนเป็นประเพณีแต่ต้นมาคือประเพณีเนื่องด้วยขาดกำลังคนหรือประเพณีสั่งการเลขาธิการเป็นผู้กำกับแผนกบาลีอุดมศึกษาพร้อมไปในตัวคือเป็นผู้รับผิดชอบคณะพุทธศาสตร์ด้วยคณบดีที่มีอยู่รูปเดียวเป็นของคณะพุทธศาสตร์คือท่านเจ้าคุณพระธรรมทัศนาธรวชนสงครามก็เป็นตำแหน่งโดยเกียรติท่านอยู่ที่วัดของท่านตลอดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. แต่งตั้งในปีพ.ศ. 2491 จนถึงมรณภาพ 2508 ขึ้นปี 2503 เมื่อผู้เล่าสอบภาคหลัง Semester 2 ของชั้นพุทธศาสตร์บัณฑิตพุทธศาสตร์ปีที่ 2 พระมหามนัสจิตตธโมวงเล็บก่อนเกิดคดีคอมมิวนิสต์ที่เล่าไว้แล้วซึ่งอยู่ในตำแหน่งสั่งการเลขาธิการได้เป็นผู้ลงนามประกาศกำหนดตารางสอบยิ่งกว่านั้นใบข้อสอบทุกวิชามีชื่ออาจารย์ผู้ออกข้อสอบแล้วก็มีนามพระมหามนัสจิตตธโมอาจารย์ผู้กำกับแผนกคุมไว้อีกด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองขึ้นปี 2504 เมื่อผู้เล่าสอบภาคหลังของชั้นพุทธศาสตร์ปีที่ 3 พระมหาสนั่นกมโลในตำแหน่งสั่งการเลขาธิการได้เป็นผู้ลงนามประกาศกำหนดตารางสอบไล่
ยิ่งกว่านั้นใบข้อสอบทุกวิชามีชื่ออาจารย์ผู้ออกข้อสอบแล้วก็มีนามพระมหาสนั่นกัมมโลอาจารย์ผู้กำกับแผนกคุมไว้อีกทีหนึ่งนี่ก็ง่ายๆชัดๆว่าสั่งการเลขาธิการของมหาจุฬานี้มิใช่เพียงทำงานในทางปฏิบัติของอธิการบดีทั้งหมดวงเล็บเว้นแต่การลงนามในบางกรณีและงานพิธีบางอย่างดังเช่นมหาวิทยาลัยทั้งหลายของรัฐในสมัยนั้นเท่านั้นแต่ทำหน้าที่แทนคณบดีทั้งหมดด้วยจึงรวมเอาไว้ทั้งงานธุรการและงานวิชาการหมดสิ้นเป็นประเพณีของการขาดกำลังคนที่มหาจุฬาต้องยอมรับโดยลำดับสืบมาครั้นเมื่อมีคณะครุศาสตร์ขึ้นในปี 2504 ตามด้วยคณะเอเชียอาคเนย์ในกลางปี 2506 ซึ่งเปลี่ยนชื่อเป็นคณะมนุษยสงเคราะห์ศาสตร์ในพ.ศ. 2509 ก็ยังคือเลขาธิการอยู่นั่นเองที่เป็นผู้ดำเนินงานทั้งหมดของทั้ง3คณะการแต่งตั้งให้มีเลขานุการของคณบดีคณะพุทธศาสตร์และเลขานุการคณบดีคณะเอเชียอาคเนย์ขึ้นเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2507 ก็ถือได้ว่าเป็นความพยายามที่จะเริ่มให้มีผู้ดูแลรับผิดชอบของคณะนั้นๆโดยตรงเต็มตัวโดยเฉพาะแต่เลขานุการคณบดีทั้งสองท่านก็ได้ลาเพศไปภายในเวลาไม่ถึงครึ่งปีด้วยเหตุนี้เมื่อผู้เล่าเข้ารับตำแหน่งผู้ช่วยเลขาธิการมาช่วยงานท่านเจ้าคุณเลขาธิการงานของอุดมศึกษาทั้ง3คณะแถมอบรมครูศาสนศึกษาและวค.ศาสนศึกษาด้วยวิทยาลัยครูศาสนศึกษาด้วยจึงยังคงอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานเลขาธิการอย่างเดิมตามประเพณีของมหาจุฬาเมื่อท่านเจ้าคุณเลขาธิการและผู้เล่าเริ่มทำงานตามหน้าที่ในปลายเดือนพฤษภาคม 2507 แล้วไม่ช้าใกล้จะส่งคณะพระอาจารย์เจ้าหน้าที่มจร.ไป BHU ก็ได้เอาจริงเอาจังกับการที่จะให้มีผู้ดูแลงานอุดมศึกษา3คณะนั้นให้เสร็จก่อนดังที่ผู้เล่าบันทึกลายมือไว้ว่าวันที่ 19 มิถุนายน 2507 เรื่องสำนักงานเลขาธิการประชุมเลขานุการคณบดี3คณะโดยเลขาและผู้ช่วยที่ห้องอธิการบดีกำหนดอำนาจหน้าที่แยกประสานงานเวลา 18.30 น.และต่อมาอีก3วันก็ประชุมกันอีกวันที่ 22 มิถุนายน 2507 เรื่องสำนักงานเลขาเจ้าคุณราชประชุมเลขานุการ3คณะผู้ช่วยเลขาเข้าร่วมแยกรายการอาจารย์วิชาจำนวนชั่วโมงที่สอนจากตารางสอนตกลงอำนาจหน้าที่กำหนด10ข้อตกลงอำนาจหน้าที่ที่กำหนด10ข้อนี่ก็คือได้ตั้งให้มีเลขานุการคณบดีขึ้นใหม่แล้วได้แก่ 1. พระมหาวิสุทธิปุญญสัสสโรพระมหาวิสุทธิปุญญสโรจันเสนะเรียนธรรม 5 พุทธศาสตร์บัณฑิตวงเล็บยังถือเป็นอนุพุทธศาสตร์บัณฑิตในช่วงต่อก่อนจะยุติในไม่ช้าวัดระฆังโคสิตารามเป็นเลขานุการคณบดีคณะพุทธศาสตร์ 2. พระครูประหลัดกิตติวัฒน์ศรีมิตรธรรมโมแนวนรงค์เรียนธรรม 9 พม พทม วัดเบญจมบพิตรเป็นเลขานุการคณบดีคณะครุศาสตร์วงเล็บมอบพระครูประหลัดกิตติวัฒน์ดูแลแผนกอบรมครูศาสนศึกษาด้วยโดยต่อมาในเดือนมีนาคม 2509 ได้เป็นผู้รักษาการผู้กำกับแผนกนั้นโดยมีพระมหาบุญลือเขมสิริเป็นผู้ช่วยผู้กำกับแผนกอบรมครูศาสนศึกษา 3. พระมหาสำรวยยานโสภีสารัตน์ปท 9 พม พทบ วัดสุทธิวรารามเป็นเลขานุการคณบดีคณะเอเชียอาคเนย์พร้อมนี้มีพระมหาสิริธรรมโมเรียนธรรม 4 พุทธศาสตร์บัณฑิตวัดมหาธาตุเป็นเจ้าหน้าที่คณะพุทธศาสตร์ซึ่งเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยงานได้มากทีเดียวคราวนี้เป็นอันว่ามีเลขานุการคณบดี3คณะขึ้นมาทำงานจริงซึ่งช่วยงานประจำแต่ก็อยู่ในขั้นตั้งต้น
โดยที่ตัวงานแท้ๆเฉพาะอย่างยิ่งในด้านวิชาการก็ยังอยู่ที่สำนักเลขาธิการอย่างไรก็ตามไม่นานนักเลขานุการคณบดีก็จากลาแยกกันไปเริ่มด้วยเลขานุการคณบดีคณะเอเชียคเนย์ลาสิกขาเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2508 แต่เมื่อลาแล้วก็ยังมาช่วยงานอย่างขยันขันแข็งเห็นได้ว่าพอถึงวันที่ 26 มกราคม 2508 ก็มาช่วยโดยไม่รอช้าต่อมาแม้จะไปทำงานที่กรมศาสนาแล้วก็ยังมีน้ำใจมาช่วยอยู่ดังที่ผู้เล่าได้บันทึกไว้ว่าในวันที่ 22 และ 24 ตุลาคม 2508 ก็ยังมาช่วยงานจัดตารางสอนจนดึกดื่นถึงตี 1ส่วนเลขานุการคณบดีคณะครุศาสตร์คือพระครูประหลัดกิตติวัฒน์ต่อมาเมื่อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ตกลงให้วัดฝายหินเป็นวัดประจำมหาวิทยาลัยมหาจุฬาก็อนุมัติให้ท่านไปปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่วัดนั้นโดยได้เดินทางไปอยู่ประจำตั้งแต่ 25 กรกฎาคม 2512 ในที่สุดจึงเหลืออยู่ท่านเดียวคือพระมหาวิสุทธิปุญญสโลเลขานุการคณบดีคณะพุทธศาสตร์ซึ่งอยู่เนี่ยยาวนานจริงๆวงเล็บแม้จนแม้หลังจากผู้เล่าลาออกไปแล้วพร้อมด้วยพระมหาสิริธรรมโมเจ้าหน้าที่คณะพุทธศาสตร์ที่ประเรียนธรรม4 ประโยควัดมหาธาตุซึ่งก็อยู่ยั่งยืนต่อมาอีก